are live on YouTube Hello YouTube นะคะสวัสดีค่ะนักเรียนจาก YouTube ทุกคนนะคะ YouTubers ทุกคนนะเรียก what Who is the Mark Zuckerberg of YouTube? Do they have one? No, maybe not. It's Google. Never mind. All right. อะไรของเคนแลนนะคะนะคะสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาแล้วหรือมาดูย้อนหลังก็ตามนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คุณครูพี่แอนและคุณครูเคเลนได้ง่ายๆนะคะด้วยการกดไลค์นะที่สำคัญนะคะถ้าอยากเป็นกำลังใจให้เรามากขึ้นกว่าเดิมอีกก็กดแชร์กันด้วยได้เลยนะครับผม And don't forget on YouTube, click subscribe. ใช่ใน YouTube Click subscribe. ถูกต้องนะคะใน YouTube ก็อย่าลืม subscribe Trying to grow that YouTube channel, right?ใช่นะคะจะได้มีน้องๆมาติดตามใน YouTube เยอะเพราะว่าช่อง YouTube เราก็จะโพสต์คอนเทนต์อีกแนวนึงครูเคเลนจะเป็นคลิปแบบที่สอนแบบจริงจังมากขึ้นแต่ก็ยังเน้นความสนุกสนานอยู่นะคะส่วนใน Facebook ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆ1 นาทีจบ1 นาทีจบนะคะประมาณนี้ YouTube มีคอนเทนต์แบบไลฟ์สไตล์ใช่ไหมใช่ YouTube ก็จะเป็นคอนเทนต์แบบไลฟ์สไตล์พาเที่ยวพาทัวร์แต่ในขณะเดียวกันยูก็จะได้ learn English along the way นะคะจะได้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ใน Facebook ตอนนี้ก็สามารถย้ายเข้ามาใน YouTube ได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าใน YouTube เราเห็นคอมเมนต์มากกว่านั่นเองค่ะนะคะ alright if you have questions we are more likely to answer your questions if you put them on YouTube. We are more likely to answer your questions if you put them on YouTube. More likely, we talked about that last night. That's right. More likely นะคะมีแนวโน้มที่จะจุดๆมากกว่ามีแนวโน้มที่จะจุดมากกว่าจุดนะคะเพราะฉะนั้น if you're talking about the future you're not 100% sure about it you can say I am more likely to stay home I'm more likely to stay home ก็คือฉันมีแนวโน้มที่จะอยู่บ้านมากกว่าว่ะ I'm not going out ฉันว่าฉันจะไม่ออกจากบ้าน usually so we don't need to spend too much time on this but usually when you say more likely it's with a conditional statement so for example we are more likely to answer your questions if you type on YouTube that's the condition if you're on YouTube I am more likely to stay at home if it rains if it rains I was going to say if Game of Thrones is on but yeah I'm more likely to stay home if it is raining. Something like that. There's a conditional. Not always, but very often more likely will have a conditional if statement in it. โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เราขออนุญาตไม่เข้าเรื่องการใช้ more likely นานจนเกินไปแล้วกันนะคะเพราะว่าเราตั้งใจจะมาสอนเรื่องการใช้ tense ให้กับนักเรียนอย่างไรก็ตามนะคะอย่าลืมค่ะว่าเนื้อหาที่ครูพี่แอนจะสอนคู่กับครูเคเลนนั้นจะเป็นระดับที่ advance มากยิ่งขึ้นนะคะจะไม่ใช่ระดับ basic ละนะแต่เป็น advance ขึ้นเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าหลายๆคนที่เข้ามาเรียนนะคะจะต้องได้รับความรู้ใหม่แน่นอนมาดูย้อนหลังอย่าลืมกดไลค์นะคะถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะคุณครูเคเลนหลายๆคนจะรอแล้วนะคะทักทายนักเรียนกันเรียบร้อยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเดี๋ยวยังไงคุณครูพี่แอนและครูเคเลนขออนุญาตเริ่มสอนเลยนะคะมาค่ะนะเรากำลัง talking about the plans in the future นะคะ plans ก็คือการวางแผนเนาะครูเคเลนเนาะการวางแผนในอนาคตค่ะ If anyone was watching our live last night I talked about how native English speakers do not think about what tenses they use. It's just native. It's just natural. So what we're going to be talking about tonight is a tense that if you start to use it, you will sound more native because you will have more tenses to use. Many people will just use the simple future tense for what we are talking about, but the present continuous with future plans is actually a bit more native. So we will give you examples of what I am talking about in this live.
ถูกต้องงั้นพี่แอนขออนุญาตสรุปให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะคือจริงๆแล้วเวลาเราจะพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะนักเรียนคะนักเรียนมักจะใช้คำว่า will กันตลอดเลยจริงไหมคะอย่างเช่นI will do it ฉันจะทำมันนะฉันจะทำมันนะนักเรียนใช้คำว่า will กันเป็นประจำเลยเวลายูพูดถึงอนาคตหรือยูจะใช้คำว่า going to ก็ได้จริงไหมคะ going to แล้วตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะครูเคเลนเนาะอย่างเช่นI am going to ในที่นี้แปลว่าจะค่ะนะคะแปลว่าจะ I am going to do it ฉันจะทำมันอย่างไรก็ตามเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะคือการใช้ verb ing ที่พูดถึงอนาคตได้ด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่รู้นะคะหลายๆคนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกริยา ing แบบ I am coming I am going I am visiting เหล่านี้พี่แอนมันไม่ใช่กำลังทำหรอ no ค่ะมันมีข้อยกเว้นอยู่ซึ่งข้อยกเว้นเหล่านี้เราจะสอนกันในวันนี้ค่ะย้อนกลับไปเลย So some people might get a little bit confused because we are talking about plans in the future, but this tense is the present continuous. The present continuous. So you might think, why are we using the present continuous when we're talking about the future? Well, we do this when we are talking about future events that are already planned, that are already on your schedule. นะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ present continuous tense เนี่ยนักเรียนขา present continuous tense นะคะโครงสร้างเป็นยังไงนะ subject บวก verb to be ก่อนเนาะ is am are นะคะแล้วก็ตามด้วย verb ing นะคะทุกคนขานะคะ present เป็น verb 1อันนี้เป็น verb ing continuous เนาะนะคะตามชื่อเลยนะคะตามชื่อเลยนี่คือ present continuous พี่แอนสอนแล้วนะวิธีการแกะ tense นะคะหนูก็ดูว่าverb to be มันเป็นช่องที่1 is am are เป็นช่องที่1ใช่ปะis am are นะทวน tense ให้นิดนึง is am are นะคะเป็น verb ช่อง1นะคะเพราะฉะนั้นเป็น present นะคะ verb ing เป็น continuous เพราะฉะนั้น present con นี่คือชื่อ present con นะคะเราใช้ present continuous tense พูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตที่เราวางแผนไว้แล้วค่ะนักเรียนอย่างเช่นนักเรียนมั่นใจมากๆว่าไอ้สิ่งนี้ฉันแพลนไว้แล้วฉันนัดไว้แล้วฉันตั้งใจไว้แล้วฉันลง schedule ไว้แล้วฉันลงตารางไว้แล้วว่าสิ่งนี้ฉันทำแน่นอนให้นักเรียนใช้ present continuous tenseได้เลยนักเรียนใช้แบบนี้ได้จะฟังดูเป็น native speaker มากยิ่งขึ้นนะลูกนะนะคะ Yes, so exactly like I was saying, in many of these examples, you could use the simple future tense, but native speakers are more likely to use the present continuous tense for this situation. And again, native speakers don't think about what they're saying, they just say it natively. So let's take a look at the first example. Jane is having lunch with friends next Tuesday. Jane is having lunch with friends next Tuesday. ดูประโยคนี้สิลองดูประโยคนี้นะคะประโยคนี้เนี่ย is having เป็น present continuous tense จริงไหมทุกคนเป็น tense present continuous tense อย่างไรก็ตามเฮ้ยพี่แอนค่ะมันเป็น present con ได้ไงในเมื่อมันพูดถึงเหตุการณ์ future นี่ไง next Tuesday ในที่นี้เจนเขาวางแผนไว้แล้วเขามีการนัดหมายกับเพื่อนไว้แล้วนะคะลงตารางไว้เรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำว่าเฮ้ยนะอังคารหน้าฉันไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามานัดฉันวันอังคารหน้าเพราะฉันนัดเพื่อนไว้เรียบร้อยแล้วเราสามารถใช้ present continuous tense ได้ด้วยพูดถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นแน่ๆเพราะวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามคุณครูเคเลนก็มีการ mention ว่าyouจะใช้ Jane will have lunch with friends next Tuesday ก็ได้ไม่ผิดแต่ถ้าเป็น native speaker ถ้าเป็นเจ้าของภาษาwe are more likely to use the present continuous tense in this situation. Not all the time. Sometimes native speakers will say will in the future simple, but we are more likely to use the present continuous in this context, in this situation.
ถูกต้องเพราะฉะนั้นพี่แอนมั่นใจมากว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะเพราะว่าสมัยที่พี่แอนเรียนนะคะสมัยเด็กๆเลยก็พบว่าคุณครูชอบสอนเหมือนกันว่าเวลาใช้ present con นะจะหมายถึงเหตุการณ์ที่ต้องกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เท่านั้นแต่พอมาเรียนข้อยกเว้นต่างๆหรือว่าเรียนภาษาอังกฤษระดับที่มัน advanced มากยิ่งขึ้นเราก็ได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วฝรั่งเวลาพูดถึงอนาคตที่วางแผนไว้แล้วว่าทำแน่ๆเขาใช้ present con ได้ด้วยนะคะโอเคป้านี่คือความรู้ใหม่เลย so a lot I've had this question asked to me before and the students say well why are you using a present tense? Why are you using the present continuous? Well, the way that I like to explain it is you are looking at your calendar. You are looking at your calendar, and as you look at the day, you see that it's already written on your calendar. Okay? So, in the present, the plan is written down. The plan is already written down on the calendar in the present. So that's why we use the present continuous to say Jane is having lunch with friends next Tuesday. จริงๆแล้วประโยคนี้จะบอกว่า lesson นี้ค่ะมันเหมาะมากกับพี่แอนอย่างเช่นพี่แอนเนี่ยเวลาจะทำอะไรพี่แอนจะจดในตารางในปฏิทินพี่แอนนะก็จะจดไว้ว่าอาทิตย์หน้าต้องไปทำนี้นะอาทิตย์นี้ต้องไปอย่างนี้นะอาทิตย์นั้นต้องไปอย่างนี้นะคือเขียน write down ลงไปหมดเลยนะคะแสดงว่าสิ่งที่ write down ลงไปเนี่ยมันก็คือ present พี่แอนเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ว่าพี่แอนเขียนลงไปแล้วจริงป่ะอาจจะมีเพื่อนพี่แอนมาถามว่าเฮ้ยพี่แอน next Tuesday ทำอะไร next Tuesday ทำอะไรพี่แอนหันไปมองปฏิทินปุ๊บพี่แอนก็แบบOh, I'm having lunch with my mom next Tuesday นี่ไงฉันเขียนไว้แล้วตรงนี้ฉันต้องไปทานข้าวกับแม่นะคะวันอังคารหน้าเพราะฉะนั้นพี่แอนเลยใช้ present con เพราะอะไรแผนมันอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้วว่าฉันจะทำแผนนี้อยู่ในปัจจุบันของฉันอย่างไรก็ตามฉันจะทำในอนาคตก็จริงแต่แผนเขียนไว้แล้วในปัจจุบันนะคะก็เลยใช้ present continuous tense เข้าใจไหมลูกนะคะนะลูกเนาะเคยเรียนมาว่าถ้าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแน่ๆใช้ going to ก็ได้เช่นกันนะคะก็ได้เช่นกันเดี๋ยวเรื่องนั้นเราขอไปเข้าถึงอีกทีนึงว่าคุณเพลเลยเนาะนะคะดีไหม So that question is a great question. Can you say Jane is going to have lunch with friends? Yes, you can. Yes, you can. Jane is going to have lunch with friends. Jane will have lunch with friends.Jane is having lunch with friends. All of those are correct. Again, knowing more tenses can change the way your language sounds. And when you use different tenses, like you kind of switch from this tense to this tense to that tense to this tense, then you sound more like a native speaker because, again, we don't think about tenses.Most native English speakers who are not English teachers, if you say, give me a sentence in the present continuous tense, most native English speakers will be like, huh? What is present continuous tense? Exactly. ใช่ไหม คือแม้กระทั่งฝรั่งเองยังไม่เข้าใจหมายถึงไม่ใช่ไม่เข้าใจนะแต่เขาไม่รู้ชื่อ tense ด้วยซ้ำเว้ยทุกคนถ้าสมมติพี่แอนไปถามเพื่อนฝรั่งพี่แอนว่าแบบ Hey what is present perfect tense เพื่อนฝรั่งพี่แอนคงแบบฮะไม่รู้ว่ะต้องกลับไปดูอ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน And then if you give them an example, they'll be like, oh yeah, okay, of course. But if you ask for the name, they're like, I don't know, because we don't think about what tenses we use. It's just native. It's just natural. นะคะมันออกมาโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็อย่างที่พี่แอนบอกทุกคนนะคะทวนอีกรอบนึงนะการพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ you จะใช้ will ก็ได้ที่แปลว่าจะ you จะใช้ going to แล้วตามด้วย verb infinitive หรือ verb หนึ่งที่ไม่เปลี่ยนรูปก็ได้นะคะ going to ในที่นี้แปลว่าจะได้ด้วยนะคะหรือ you จะใช้ subject บวก verb to be แล้วตามด้วย verb ing หรือที่เรียกว่า present continuous tense talking about the future
ก็ได้เช่นกันนะคะทีนี้อาจจะมีนักเรียนมาถามเราค่ะครูเคเลนว่าเฮ้ยพี่แอนแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมันเขากำลังทำอยู่กับอันไหนเขาจะทำในอนาคตมันอาจจะต้องดูที่ประธานข้างหลังอย่างเช่นเดี๋ยวอาจจะต้องดูที่ช่วงเวลาข้างหลังนะคะเพราะว่าพอมาถึงตรงเนี้ยบางคนอาจจะเริ่มงงแล้วอ้าวแสดงว่า present con มันแปลได้ทั้งสองแบบก็คือกำลังทำอยู่ตอนนี้หรือจะทำในอนาคตก็ได้แล้วหนูจะแยกได้ยังไงคะว่าอันไหนกำลังทำอยู่ตอนนี้หรืออันไหนจะทำในอนาคตเดี๋ยวมาดู context กันนะคะอย่างเช่นพี่แอนบอกว่า I am calling mom right now กับ I am calling mom tomorrow นะคะนักเรียนดูนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนอาจจะเริ่มแบบพี่แอนแต่ว่าที่พี่แอนเคยสอนอันนั้นมันเป็นเบสิกจำได้ป่ะพี่แอนสอนของ perfect English จำได้ไหมคะวันนี้เราสอนเนื้อหาของ like a native 2 เล่มนี้เราสอนเนื้อหาของเล่มนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ advance ขึ้นแล้วพี่แอนถึงบอกว่าใครอยากใช้ภาษาอังกฤษได้แบบ advance เนี่ยก็มา take a look คอร์สใหม่ของพวกเรา like a native 2 นะคะเดี๋ยวค่อยพูดถึงทีหลังนะครูเคเลนเนาะเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงคอร์สนี้เพราะว่าหลายๆคนน่าจะสนใจแล้วแหละตอนนี้นะคะมาดูนะคะถ้าพี่แอนพูดว่า I am calling mom right now นักเรียนสังเกตป่ะว่านี่ก็คือ present continuous เนาะพี่แอนเดี๋ยวก่อนนะนี่ก็ present con นี่มัน verb to be ตามด้วย verb ing เหมือนกันนี่มัน tense เดียวกันเลยนี่แต่เราดูตรงไหนเราถึงแยกออกว่าอะไรพูดถึงตอนนี้อะไรพูดถึงอนาคตเราดูตรงช่วงเวลาที่เขาให้มา context ที่เขาให้มาถูกต้องไหมลูกนักเรียนถามนิดนึงอันไหนประโยคไหนแปลว่ากำลังทำอยู่ตอนนี้ประโยคไหนแปลว่ากำลังโทรอยู่ตอนนี้1หรือ2ให้นักเรียนลองพิมพ์คอมเมนต์หน่อยเนาะครูเคเลนเนาะนักเรียนจะได้รู้สึกว่าเรียนแล้วแบบได้ตอบบ้างนะคะนักเรียนประโยคไหนแปลว่ากำลังโทรประโยคไหนแปลว่ากำลังโทร1หรือ2ตอบมาเยอะๆเลยลูกปกติดูแต่ย้อนหลังใช่ไหมคะ Of course there's the answers they're correct ใช่ไหมแค่นี้คือแล้วประโยค2แปลว่าอะไรถามนิดนึงงั้นประโยคที่2แปลว่าอะไรแปลว่ากำลังหรือแปลว่าจะแปลว่ากำลังหรือแปลว่าจะแปลว่ากำลังหรือแปลว่าจะอันไหนถูกแปลว่ากำลังหรือแปลว่าจะพิมพ์กันเข้ามาค่ะลูกแม่อยากรู้ว่าพวกหนูเข้าใจหรือไม่นะคะพี่แอนมั่นใจมากนะว่าพี่แอนกับครูเคเลนเนี่ยเวลาสอนเรื่อง grammar เนี่ยเราเป๊ะมากนะคะเราเป๊ะไม่ว่ามันจะยากมันจะ advance แค่ไหนเรามั่นใจว่าเราสอนได้นักเรียนเข้าใจแน่นอนนะคะนักเรียนประโยค2 I am calling mom tomorrow แปลว่ากำลัง call ตอนนี้หรือว่าจะโทรตอนนี้กำลังหรือจะเคเลนตีเลยนี่เดี๋ยวตีตายเลยเห็นนะฉันแกะสิวเลยเห็นไหมแกะสิว I'm scratching my dried pimple right now Here I'll do the same thing Yeah this is how we keep people watching บีบเลยพอ your pimple All right the answers are coming in correct It means จะIt means ja. Now, and let me give the students an example of the difference between future with will and present continuous in the future. So, if you could go to a new page, please. Sure. And let's say that your brother asks you.When will you call mom? When will you call mom? When will you call mom? Right. พี่ชายถามแล้วไงต่อ Okay, and then there are 2 answers. You could say, I will call her tomorrow. จะตอบคือ there are 2 correct answers ใช่ไหม2 correct answers, but they are a little bit different, and I will explain how. So, I will call her tomorrow, or I am calling her tomorrow. I am calling her tomorrow. So, the first sentence is, of course, the future tense with will, right? The second sentence is present continuous. The difference between A and B
is that the first answer is like, when will you call mom? I will call her tomorrow. The second answer is, I am calling her tomorrow. I have already planned that. I've already planned. So as you are answering, if you answer by saying, oh, I'm calling her tomorrow, that means that you have already planned in your head that you are going to call her tomorrow. You're not thinking like, when will you call mom? I will call her tomorrow, right? That's like you just kind of thinking like, okay, like I'll do it tomorrow, you know? But when you say it when you say it in the present continuous, like I said earlier, it's already on your schedule. It's already on your calendar. So that's a little different. โอเคนักเรียนค่ะตั้งใจฟังครูพี่แอนสำหรับใครที่ฟังครูเคเลนเข้าใจแล้วลองฟังครูพี่แอนอีกสักรอบนึงเป็นภาษาไทยนะคะอย่างเช่นพี่ชายของครูพี่แอนมาถามว่าเฮ้ยจะโทรหาแม่เมื่อไหร่ When will you call mom จะโทรหาแม่เมื่อไหร่ถ้าพี่แอนตอบด้วยประโยคแรก I will call her tomorrow อารมณ์ของพี่แอนจะเป็นประมาณนี้ Hey Ann when will you call mom I'll call her tomorrow โทรพรุ่งนี้ละมั้งจะโทรพรุ่งนี้แหละจะโทรพรุ่งนี้แหละไม่ได้ตั้งใจแพลนไว้แต่เป็นการตอบแบบส่งๆไปว่าแบบจะโทรพรุ่งนี้แต่ถ้าพี่ชายถามว่า Ann when will you call mom แอนจะโทรหาแม่เมื่อไหร่นี่ฉันจดลงตารางไว้แล้วแกดูนี่ฉันลงตารางไว้แล้วว่าฉันจะโทรหาแม่พรุ่งนี้แกดูฉันมี schedule ไว้แล้ว I am calling her tomorrow see I have it on my schedule ฉันแพลนไว้แล้วว่าฉันจะโทรหาพรุ่งนี้ด้วยดูตารางซะก่อนเข้าใจยังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายถึงอนาคตทั้งคู่เลยนะคะทั้ง2ประโยคนี้เป็นอนาคตทั้งคู่ไม่ผิดเลยอย่างไรก็ตามถ้าพี่แอนใช้ I will มันจะฟังดูแบบเดี๋ยวจะโทรพรุ่งนี้แหละจะโทรพรุ่งนี้แหละจะโทรพรุ่งนี้แหละนะ you're right so but the first one could also be that you already planned it but the second one definitely implies that you've already planned it the first one could be like did you plan it already? Did you not plan it already? We don't know. We don't know. But if you want to answer more specifically, and again, this is what native English speakers don't think about. If you want to answer more specifically, a native speaker would say, oh, I am calling her tomorrow. Oh, I have already planned to call her tomorrow. I am calling her tomorrow. ถูกต้องเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจนะเว้ยถ้ายูอยากจะสื่อว่ายูตั้งใจจริงๆยูแพลนไว้แล้วอะนะคะว่ายูแบบจะทำจริงๆในอนาคตนะคะมีการวางแผนเตรียมนัดอะไรเรียบร้อยแล้วยูใช้ present con แสดงให้เห็นว่ายูแพลนไว้แล้วในปัจจุบันถึงแม้ว่ายูจะทำอนาคตก็จริงแต่ในปัจจุบันนี้ยูมีการแพลนไว้แล้วนะคะยกตัวอย่างอีกนิดนึงคุณครูเคเลนสมมุติว่าฉันจะขอแฟนแต่งงานนักเรียนค่ะตั้งใจฟังนักเรียนต้องมาโหวตกันนะว่านักเรียนเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะสมมติพี่แอนเป็นผู้ชายพี่แอนบอกกับเพื่อนเฮ้ยมึงกูจะขอแฟนแต่งงานเว้ยนะคะสมมตินะคู่แค่นั้นเนี่ยค่ะที่คนเขาอธิบายอยู่ฉันเป็นผู้ชาย Can you say that manly voice again เฮ้ยมึงกูจะขอแฟนแต่งงานเว้ยกูแพลนเวลาเรียบร้อยเนี่ยกูนะจะพาเขาไปเที่ยวทะเลกูจองที่พักไว้แล้วสมมตินะคะพี่แอนผู้ชายใช่ป่ะพี่แอนก็แบบมึงกูจะขอแฟนแต่งงานนะแล้วกูเนี่ยก็แบบจองโรงแรมไว้เรียบร้อยแล้วจองที่พักไว้แล้วจองหาดส่วนตัวไว้เรียบร้อยแล้วเว้ยพี่แอนต้องใช้ประโยคไหนนะคะ I will ควรใช้ประโยคไหนดีกว่าเนาะครูเคเลนเนาะ propose to my girlfriend ใช่ไหม to my girlfriend ใช่ไหมหรือว่า my girlfriend อย่างเดียวนะคะแฟนนะคะหรือ I am proposing yep ฉันก็พูดผิดนะคะ I am going to propose also works but ก็ใช่but yeah for the sake of the lesson ถูกต้องเราต้องให้มันเข้ากับเนื้อหานักเรียนพี่แอนควรใช้ประโยคไหนถ้าสมมติพี่แอนตั้งใจไว้แล้วว่าจะขอแฟนแต่งงานนะคะแล้วก็เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจัดเตรียมจองที่พักจองร้านอาหารจองแหวนอะไรไว้เรียบร้อยซื้อแหวนแล้วด้วยพี่แอนควรใช้ประโยคไหนในการพูด
ว่าฉันจะขอแฟนแต่งงาน Wow, the answers are coming in so quickly. เป็นไงสรุปนักเรียน I feel like the answers are coming in before we even ask the question. How ตั้ is งแต่ that ฉันยังพูด possible? ไม่จบแสดงว่าพวกเราสอน the เข้าใจ best internet connection of all time that the questions come up before we say them. ถูกเหมือนนักเรียนรู้ใจฉันอะว่าฉันจะถามอะไรคือเหมือนนักเรียนมาเรียนกับเราบ่อยแล้วไงรู้สไตล์เราไงว่าแบบพี่แอนต้องถามคำถามนี้แน่ๆนะคะนักเรียนสรุปแล้วอะสรุปคือมันไม่มีประโยคไหนผิดจริงปะวิวก็ไม่ผิดแต่อย่างไรก็ตามถ้าพี่แอนแค่อยากจะแสดงให้เห็นว่าฉันตั้งใจจะทำสิ่งนี้วางแผนจัดเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยพี่แอนใช้ประโยคนี้มันจะดีกว่าและเหมาะสมกว่า Right. เข้าใจปะ Yeah. So the first one is not wrong. The first one is not bad, but just like Crew Ann said, the second one is a little bit better for this situation. So maybe a friend is talking to that guy and he says, "Wow, you look so nervous. Why do you look so nervous?" And then the friend might answer in Anne's voice, "Oh, I'm proposing to my girlfriend tonight." So why do you look so nervous? "Oh, I am proposing to my girlfriend. It's already on my schedule. I already know that I'm going to propose. I am proposing tonight." ถูกต้องนะคะอีกสักนิดนึงไหมนะคะสรุปคือเราแทบจะไม่ได้กลับไปเรียนในเนื้อบทนี้เลยนะเดี๋ยวเรากลับมาเรียนนี้แน่นอนเดี๋ยวเรากลับมานะทุกคนนะแต่ขอพี่แอนพูดถึงอีกประโยคนึงซึ่งนักเรียนน่าจะได้ใช้ในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะคะสมมุติว่าพี่แอนต้องการจะบอกว่านี่แกเดือนหน้าฉันจะไปเที่ยวเชียงใหม่เว้ยจองตั๋วยังจองแล้วจองที่พักยังจองหมดแล้วจ้าเดือนหน้าฉันจะไปเที่ยวเชียงใหม่นะพี่แอนควรใช้อันไหนI will go to เชียงใหม่ CM นะคะนะ next month ขี้เกียจถูกต้องนะคะเชียงใหม่นะคะไม่ที่มันไม่พอคุณครูเคเลนดูสิ I am going to CM นะคะ CM next month นักเรียนคิดว่าพี่แอนใช้อันไหนดีกว่ากันให้โหวตสมมุติพี่แอนตั้งใจเวลาว่าเดือนหน้าฉันไปเที่ยวเชียงใหม่แน่ๆเพราะฉันเนี่ยซื้อตั๋วซื้อที่พักซื้อโรงแรมซื้อหมดแล้ววางแผนไปหมดแล้ว People answered 2 before you even finished writing this. นักเรียนเร็วมากอะอะไรเนี่ยนะคะทำไมนักเรียนตอบกันเร็วมากเฮ้ยดูแล้วอย่าลืมกดไลค์นะใครก็ตามดูใน YouTube ดูใน Facebook นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราโดนกด reach เนาะครูเคเลนโดนปิดการมองเห็นนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากนักเรียนนะช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ง่ายๆนะคะและสำหรับใครก็ตามยังสอนไม่จบนะสำหรับใครก็ตามนี่ขอขั้นนิดนึงนะคะใครก็ตามที่ชอบเนื้อหาการสอนแบบนี้ที่แบบพี่แอนมันไม่เบสิกดีเนาะมันเป็นอะไรที่หนูกำลังมองหานะคะเพราะว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษหนูพอมีแล้วหรือว่าหนูเคยลงเรียนคอร์ส perfect English แล้วนะคะเราก็ขอแนะนำเนาะว่าตอนนี้เรามีคอร์สที่ทำร่วมกันระหว่างครูพี่แอนกับครูเคเลนหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะเดี๋ยวขอขั้นนิดนึงนะลูกนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วครูพี่แอนเนี่ยปล่อยคอร์สใหม่ออกมาคู่กับครูเคเลนชื่อว่าคอร์ส like a native 2นะคะเนื้อหาก็จะเป็นแบบครบทุกทักษะเลยเนาะครูเคเลนสอนการฟังการพูดการอ่านการเขียน grammar นะคะสนทนา listening มีเปิดคลิปเสียงให้ฟังด้วยนะคะมีการอ่านด้วยอะไรเงี้ยนะก็จะให้ดูนิดนึงนะคะแล้วจริงๆเราจัดโปรแต่ว่าราคาวันนี้นะคะราคาวันนี้จะอยู่ที่ 2,900 เนาะครูเคเลน29นะคะ2900จากปกติถ้าเราตั้งใจที่จะขายหน้าเพจก็จะอยู่ที่ 4,500 นะคะอย่างไรก็ตามถ้าใครสนใจเดี๋ยวยังไงพี่แอนขึ้นเลขที่บัญชีให้ละกันเนาะให้หนูแคปหน้าจอไว้ถ้าโอนแล้วนะคะถ้าสมมติโอนเงินเรียบร้อยหนูแจ้งแอดมินมาด้วยว่ามาจากไลฟ์สดเพราะราคานี้เราให้เฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นอย่างไรก็ตามถ้าใครไม่เคยลงคอร์ส like a native เล่ม1เลยนะคะแล้วสนใจเป็นแพ็กเกจคู่กันเลย2เล่มเนี้ยนะคะ2คอร์สเนี้ยเหลือ 4,500 สมัครวันนี้เรียนทวนได้ตลอดชีพเช่นกันนะคะเป็นคอร์สที่สอนคู่กับคุณครูเคเลนเลยนะคะเน้นเนื้อหาที่ไม่ใช่เบสิกแต่จะเป็นระดับupper level นะ upper level นะคะไม่ใช่ basic แต่ไม่ยากมากไม่ใช่แบบ expert you know it's like อะไรแบบนี้ไม่ใช่อย่างนั้นคือจะเป็นแค่ว่ามันไม่ใช่เบสิกไม่ใช่แบบพื้นฐานแล้ว
นะคะสำหรับคนที่พอมีพื้นฐานหรือรู้สึกว่าฉันแบบพอพูดได้พอเขียนได้แล้วอะแต่ฉันอยากให้มันดีกว่านี้ฉันอยากรู้อะไรที่มันเยอะกว่านี้อะไรที่มัน advanced กว่านี้ก็เหมาะกับคอร์ส like a native นะคะนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่แอนให้แอดมินขึ้นเลขที่บัญชีส่งเลขที่บัญชีมาหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวพี่แอนขึ้นหน้าจอให้นะคะเล่มหนึ่งหนูจัดแล้วจ้าจ่ายเงินแล้วนะคะนักเรียนหลายคนก็น่ารักมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอบข้อไหนคะจะไปเชียงใหม่จองไว้แล้วจองไว้หมดแล้วทุกคนคุณครูเคเลนขึ้นทำไม Because they already answered before ตอบ we แล้ว did เหร the อ promo. Yeah, they ถูกต้อง answered before the ถู promo. กต้องเก่งมาก แต่ถามจริงๆว่าถ้าตอบว่า I will ผิดป่ะมันก็ไม่ผิดนะใช่ไหมครู Nope. เคเลน Not ตอบ wrong. I will ก็ไม่ผิดนะคะพี่แอนขึ้นเลขที่บัญชีให้แล้วนะสำหรับใครก็ตามที่กลับมาดูย้อนหลังหรือกำลังดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะเราให้สิทธิ์เฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ให้สิทธิ์จำนวนจำกัดด้วยเพราะฉะนั้นใครสนใจดูหน้าจอแคปไว้เลยนะคะถ้าชำระแล้วรีบแจ้งมาทางแอดมินได้เลยถ้าและกันในที2คอร์สเดียว 2,800 ค่ะ Another thing that we should mention about this example, the question for this sentence could be, when are you going? When are you going to Chiang Mai? When are you going to Chiang Mai? Or the question could be, when will you go to Chiang Mai? When will you go to Chiang Mai? Both of those questions are correct. ถูกต้องหนูจะถามว่า when are you going ก็ได้ค่ะ So the difference between 1 and 2 would be that when you ask it as when are you going, you're asking with the understanding that that the other person will be going, has it in their plan already. ถูกต้อง It's a bad explanation. อย่างนี้สมมติว่าพี่แอนพอจะรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนพี่แอนมันจะไปเชียงใหม่รู้อยู่แล้วว่ามันวางแผนเพื่อนพี่แอนวางแผนจะไปเชียงใหม่นะคะเพื่อนตั้งใจไว้แล้วมึงกูไปเชียงใหม่เว้ยพี่แอนเลยถามว่าwhen are you going จะไปเมื่อไหร่วะทำไมพี่แอนถึงถามว่า when are you going เพราะเพื่อนมันเป็นคนบอกพี่แอนก่อนอยู่แล้วว่ามึงกูแพลนไว้แล้วนะว่ากูจะไปเชียงใหม่ใช่ป่ะพี่แอนก็เลยถามว่าwhen are you going ถามว่า when are you going เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแพลนที่เพื่อนตั้งใจจะไปอยู่แล้วนะคะอย่างไรก็ตามถ้าถามว่า when will you go to เชียงใหม่มันอาจจะไม่รู้ว่าเพื่อนวางแผนไว้แล้วหรือเปล่านะคะคือเอาง่ายๆสถานการณ์มันกว้างกว่าแต่ถ้าหนูอยากแคบสถานการณ์มันลงแคบเอาให้มันแคบลงเฮ้ยจะไปเชียงใหม่เหรอเอาไปเมื่อไหร่ when are you going ไปเมื่อไหร่แกนะคะเพราะอะไรเพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นอนาคตที่เพื่อนวางแผนเวลาตั้งแต่ปัจจุบันนั่นเองนะคะโอเคปะ So a situation that you would probably hear this more often is like a business situation. For example, maybe a boss is asking like, when are you going to Chiang Mai? We need you in Chiang Mai. When are you going to Chiang Mai? Like, when is your plan? Right? The boss is saying, you should have a plan to go to Chiang Mai. When are you going? When are you going หรือสมมุติว่าพี่แอนอยู่เชียงใหม่สมมติพี่แอนอยู่เชียงใหม่ฮะเพื่อนพี่แอนบอกเมื่อเดี๋ยวกูว่ากูจะไปเชียงใหม่กูมีแผนว่ากูจะไปเชียงใหม่พี่แอนแบบ when are you coming when are you coming เฮ้ยมาเมื่อไหร่แก when are you coming ทำไมถึงใช้ present con นะคะพี่แอนไหนพี่แอนบอกว่า present continuous tense ต้องเป็นแบบกำลังทำตอนนี้แต่อย่างไรก็ตามในประโยคนี้พี่แอนถามเพราะอะไรเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นคนบอกพี่แอนเองว่าเขามีแพลนปัจจุบันเขามีแพลนแล้วนะว่าเขาจะไปเชียงใหม่นะพี่แอนอยู่เชียงใหม่พี่แอนก็เลยถามว่า oh really when are you coming จริงเหรอมาเมื่อไหร่ or you could ask that same question to a friend and you could do it because you're trying to tell them like, hey, I definitely want you to come. Like, hey, when are you coming? You should already have this plan, right? So when you ask it like that, when are you coming to visit? It's like, hey,
come visit me แบบนั้นก็ได้เป็นการจี้ว่าแบบนี่มีแพลนหรือยังเมื่อไหร่จะมาหาฉันสักทีนึงวางแพลนได้แล้วปัจจุบันแกควรจะวางแพลนมาหาฉันได้แล้ว when are you coming to เชียงใหม่นะคะก็ได้ when are you coming to เชียงใหม่นะคะก็ใช้ได้นะทุกคนนะครูแอนพูดภาษาไทยเร็วมากจริงเหรอใช่นี่ไม่รู้ตัวเลยนะไม่รู้ตัวเลยนะว่าพูดเร็วนะมาค่ะคุณครูเคเลนอีกนิดนึงนะคุณเคเลนฟังไม่ทันสติสตางอยู่หรือเปล่าสตุ้งอยู่หรือเปล่าสตุ้งอ่ะ next one don't now you're just trying to speak fast so that I can't understand you all right she is going to the ballet tonight so this is very similar to what we just talked about right she is going to Chiang Mai she is going to the ballet tonight ไม่ใช่ ballet ไม่ใช่ ballet นี่คือ ballet ballet เป็นคำศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศสครับอันนี้หมายถึงแบบงานบัลเล่ต์อ่ะเป็นแบบ show or something or learn เป็นงานโชว์บัลเล่ต์นะเป็นงานโชว์บัลเล่ต์นะคะทำไมในที่นี้ถึงใช้ is going to นักเรียนทำไมไม่ใช้ will มีใครรู้บ้างมีใครตอบได้บ้างก็ทำไมที่นี้ถึงแบบใช้ is going to เหมาะกับการใช้ will อย่างไรก็ตามใช้ will ได้นะไม่ผิดนะใช้ will ก็ได้ไม่ผิดโอเคปะแต่อยากรู้ will go ใช่ she will go to the ballet tonight ก็ใช้ได้อย่างไรก็ตามในประโยคนี้เขาเลือกที่จะใช้ she is going to the ballet tonight เพราะอะไร but not will going ไม่ใช่ will going not will going ผิดครับถูกต้องครับ will go ถึงก็ได้อยากรู้ทุกคนค่ะทำไมถึงใช้ is going นะเราเรียนตอบถูกนะครูเคเลนดูสิ Are you proud of your students I am extremely proud พี่แอนภูมิใจมากเลยนะกับการที่เห็นนักเรียนเข้าใจแบบนี้ค่ะ and you know I think that this tense when talking about the future is so important for specifically Thai people to go from their basic level to a more intermediate to advanced level because I have lived here for over 5 years now and I hear a lot of Thai people use future with will very often in this situation. So if you, the person watching this right now, if you can start to learn this tense, you can start to get much better than the rest of the people who use future tense with will. So it's just, this is a perfect example of leaving the group of basic English speakers and getting up into that upper level. ถูกต้องนะคะ Is this tense going to make your communication skill much better? Not really, but it's going to make you sound more native. That's the biggest difference between using future with will and using the present continuous. It makes you sound more native. อันนี้จริงๆพี่แอนว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเรียนภาษาอังกฤษก็อยากอยู่สิ่งหนึ่งนะอยากที่จะพูดออกมาแล้วหรือว่าสื่อสารภาษาอังกฤษออกมาแล้วดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นดูเหมือนฝรั่งมากยิ่งขึ้นหรือบางทีดูเหมือนเด็กนอกดูเหมือนคนไปเรียนนอกมาอันนี้เป็นปมในใจของผู้หญิงคนนี้เหมือนกันนะคะในฐานะที่เป็นคนไทยนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนฝรั่งสักทีนึงอ่ะเหมือนเจ้าของภาษาสักทีนึงไม่อยากพูดได้แบบเบสิกแล้วนะคะพี่แอนก็เชื่อว่าไอ้ tense เนี้ยแล้วหนูเอา tense เนี้ยไปใช้พูดถึงอนาคตอันใกล้หรืออนาคตที่อยู่วางแผนไว้แล้วอ่ะฝรั่งได้ยินเขาจะสัมผัสได้ว่าภาษาอังกฤษของหนูคือไม่ใช่ธรรมดาแล้วไม่ใช่แบบเบสิกเบบีละนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ลองใช้ and just to be clear there's no problem with using basic English that's there's no problem with that I'm not saying that is bad I'm just saying that if you want to raise your English ability this is a perfect example of how you can do that to sound more like a native speaker
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นอย่างพูดง่ายๆก็คือ course like a native ของเราเนี่ยมันก็จะช่วยปรับระดับให้นักเรียนเนาะจากที่นักเรียนพูดภาษาอังกฤษได้แบบเบสิกซึ่งไม่ผิดเลยการพูดได้เบสิกเนี่ยไม่ผิดเขียนได้เบสิกไม่ผิดนะคะแต่ถ้านักเรียนรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในจุดที่เฮ้ยฉันเบสิกมานานแล้วอะฉันอยากขึ้นบันไดไปอีกขั้นหนึ่งแล้วฉันอยากอยู่สูงกว่านี้แล้วอะไม่เอาแล้วเบสิกอย่างนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเบื่อแล้วฉันอยากเปลี่ยนสเตตัสตัวเองให้มันเป็นเลเวลสูงกว่านี้ก็มาสมัครคอร์ส like a native ได้นะคะรับรองได้ว่าคอร์สนี้ไม่ทำให้นักเรียนผิดหวังนะคะอย่าลืมนะเดี๋ยวแอดมินก็พิมพ์เข้าที่คอมเมนต์เรื่อยๆได้ไหมคะรบกวนนิดนึงนะคะพิมพ์เลขที่บัญชีเข้าที่คอมเมนต์เรื่อยๆเพราะพี่แอนขึ้นจอบ่อยๆเดี๋ยวนักเรียนจะรำคาญด้วยแหละเพราะมันบังจอนิดนึงนะคะไม่อยากขึ้นจอบ่อยมากนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักเรียนลงคอร์ส like a native 2อย่าลืมนะคะทวนอีกรอบนึงนะ Like a Native 2 คอร์สเดียวราคา 2,900 นะคะแต่ถ้าลงเป็นแพ็กเกจคู่กับ Like a Native เล่ม1เนื้อหาไม่ซ้ำกันนะคะแล้วก็ลงเรียนได้ทั้งคู่เลยถ้าลงเป็นแพ็กเกจคู่กันจะเหลือเพียง 4,500 นะคะจากราคาปกติอันนี้ราคาเต็ม 4,500 ราคาเต็ม 4,500 นะคะแต่ว่าเป็นโปรพิเศษเฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดนี้เท่านั้นลง2เล่มคู่กัน2คอร์สคู่กัน 4,500 and just so everyone knows both Like a Native and Like a Native 2 have English subtitles. So if you want to turn on English subtitles when you are learning, that's great. You can listen to my voice and read the English subtitles. If you think that your level is high enough that you want to try it without English subtitles, you can turn them off.ถูกต้องมีซับไตเติลให้ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะฟังไม่เข้าใจนะคะเป็นคอร์สที่พี่แอนสอนคู่กับครูเคเลนนะคะเรามาต่อกันอีกสักนิดนึงไหมคะคุณครูเคเลนค่ะนะคะประโยคนี้ค่ะ she is having coffee with Paul later that's a weird oxygen okay she's having coffee with Paul later. So, first of all, what does she's mean? She is. She's means she is. So we still have the verb to be. ใช่แล้ว To be. She is having coffee with Paul later. นะคะนะประโยคนี้ทำไมถึงใช้ present continuous tense เพราะพี่แอนมองว่าหล่อนแพลนไว้แล้วว่าเนี่ยเสร็จธุระจากตรงเนี้ยเดี๋ยวในภายหลังเนี่ยอาจจะเป็นภายในวันนี้แต่ว่าทีหลังจากเสร็จธุระนี้แล้วหล่อนจะทำไมคะหล่อนจะไปดื่ม coffee นะคะกับ Peter กับ Paul อย่างไรก็ตามครูเคเลนทำไมไม่พูดว่า she's drinking coffee she's having coffee กับ drinking coffee drink coffee have coffee ต่างกันไหมคะ We usually say having when we usually say have coffee together when we're talking about the date or the appointment or whatever. We could say she's drinking coffee with Paul later, but that kind of, to me, that sounds like we're focusing on like the actual drinking part rather than like the time that they're spending together. โอเคเข้าใจ it's just kind of a feeling really so like เข้าใจ we do the same thing with lunch like oh do you want to have lunch with me do you want to have lunch with me it sounds a little bit better than do you want to eat lunch with me again eat and drink are not incorrect it's just a feeling yeah just a feeling อย่างเช่นเดี๋ยวว่าจะไปนั่งคาเฟ่ดื่มกาแฟเล่นกับพอนิดนึงใช้คำว่า have coffee มันก็จะฟังดูเป็น general มันจะเป็นภาพกว้างมากกว่าว่าไปนั่งร้านกาแฟกันนะอาจจะไม่ได้ดื่มกาแฟก็ได้อาจจะเปลี่ยนใจไปดื่มอย่างอื่นก็ได้อย่างไรก็ตามถ้าอยู่พูดว่า drink coffee มันดูโฟกัสที่การแบบไปดื่มกาแฟมันดูโฟกัสมากไปนะครูเคเลนเนาะภาพมันดูไม่ค่อยสวยa little bit yeah it's just more common for native English speakers to say she's having coffee or she's having lunch with Paul that's more common for us to say so yeah all right next one I'm น้องหมีก้าหมากี้บอกว่าทำไมไม่ใช้ she will drink น้องหมีก้าอาจจะเพิ่งเข้ามานะลูกนะคะถ้าเราใช้ she will drink ถามว่าผิดไหม
พี่แอนย้ำไปหลายรอบแล้วนะไม่ผิดนะคะ she will ก็ได้ she will have ก็ได้นะลูกไม่ผิดอย่างไรก็ตามถ้าหนูต้องการจะสื่อถึงเหตุการณ์ในอนาคตที่หนูวางแผนไว้แล้วว่าหนูทำแน่ๆมีแพลนในปัจจุบันไว้เรียบร้อยแล้วด้วยว่านี่วางแผนไว้แล้วนะว่าจะทำแน่ๆหนูใช้ present continuous tense มันจะเหมาะกว่าแต่ถามว่าใช้ will ผิดไหมไม่ผิดย้ำอีกรอบไม่ผิดนะลูกนะลูกรักของแม่ทุกคนนะคะลูกๆค่ะใครเพิ่งเข้ามาเรียนตอนนี้อย่าลืมไปย้อนดูอันนี้สำคัญมากอยากให้ดูตั้งแต่ต้นนะลูกนะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีให้อีกรอบนึงนะคะสำหรับใครก็ตามที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะชอบการสอนของครูพี่แอนและครูเคเลนอยากเปลี่ยนระดับภาษาของตัวเองจากเบสิกนะคะให้เป็นเลเวลที่อัพขึ้นมาเบื่อความเบสิกแล้วพี่แอนค่ะหนูอยู่กับมันมานานแล้วค่ะหนูอยากขยับไปอยู่ข้างบนแล้วค่ะก็ลงคอร์ส Like a Native ได้เลยเป็นแพ็กเกจคู่หรือลงคอร์สเดี่ยวก็ได้เลขที่บัญชีแคปไว้ก็ได้นะคะชำระแล้วก็สามารถแจ้งมาทาง LINE หรือทาง Facebook ก็ได้นะคะต่อไปนะคะ Teacher Kellen อีกนิดนึง Okay. I'm seeing the dentist tomorrow. เดี๋ยวอย่าเพิ่งseeing นักเรียนคือไม่ครูเคเลนI'm What? sorry to interrupt, but I would like our students to guess first. Oh, okay. Whether I, in this case, have made the plan or not. You know they know the answer. เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเมื่อกี้น้องยังถามอยู่เลยว่าทำไมใช้ will. You know they know the answer. Teacher Kellen เมื่อกี้น้องยังถามอยู่เลยทำไมใช้ will เห็นปะ ยังมีน้องบางท่านที่ยังติดอยู่เพราะฉะนั้นเราไม่ทิ้งกันมีนักเรียนบางท่านอาจจะยังไม่เคลียร์เรามาฟังนักเรียนขาประโยคนี้ค่ะอยากรู้ว่าการพูดแบบเนี้ยตัวฉันเนี่ยบอกว่าฉันจะไปหา dentist หมอฟัน tomorrow เนี่ยฉันวางแผนไว้หรือยังวางแผนไว้หรือยังไม่วางแผนคิดเฉยๆหรือว่าวางแผนไว้แล้วประโยคเนี้ยคิดเฉยๆว่าจะไปหาหมอฟันหรือวางแผนไว้แล้วนัดไว้แล้วด้วยว่าจะไปหาหมอฟันเรียนกับครูพี่แอนและครูเคเลนเหมาะมากครับกับคนที่อยากเก่งอังกฤษโดยไม่ต้องไปเมืองนอกนะคะเลิศคืออยากให้หนูenjoy กับการเรียนภาษาอังกฤษนะพี่แอนเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะมี bad memories bad experience with learning English นะคะแบบเรียนมาโดนครูดุโดนครูตีโดนครูด่าอะไรเงี้ยแต่อยากให้หนูมาเปิดใจกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งเพราะพี่แอนก็รู้สึกว่าจริงๆภาษาอังกฤษลูกมันเป็นอะไรที่สำคัญคือมันเป็นทักษะที่เราต้องมีติดตัวไว้ในชีวิตตอนนี้แล้วนะคะถ้าเราอยากจะไปแข่งขันกับคนอื่นได้ไม่อยากตกขบวนไม่อยากตกรถไฟภาษาอังกฤษเป็นสกิลที่ต้องมีแล้วในตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติกำลังทรัพย์ยังไม่พอค่ะพี่แอนค่ะหนูยังไม่มีเงินค่ะพี่แอนค่ะเฮ้ยไม่เป็นไรนะคะ Welcome to our free live นะคะมาเรียน free live กับครูพี่แอนกับครูเคเลนก็ได้พรุ่งนี้ก็ยังมาอีกนะตอน 2 ทุ่มมาบ่อยมากนะมาสอนฟรีบ่อยมากนะเพราะฉะนั้นขอให้มาเจอกันเถอะขอให้มาเจอกันเถอะจริงๆอยากเจอทุกคนจริงๆนะคะถูกต้องนักเรียนตอบถูกหมดเลยครูเคเลนทุกคนบอกว่า plan ไว้แล้วค่ะประโยคนี้คือ plan ไว้แล้วค่ะเก่งมาก perfect ค่ะมาดูอันนี้อันสุดท้าย we are playing อะไรคะครูเคเลนให้ครูเคเลนออกเสียงเลยWe're playing tennis this evening. We're playing tennis this evening. วางแผนยังAnd all of you out there, the sport is called tennis. ทำไมคนไทยออกเสียงยังไงคนไทยจะออกเสียงว่าเทนนิสจริงไม่ใช่นะใช่เพราเพราะว่าบางครั้งคนไทยไม่เติม s เล่นเทนนิสปะเล่นเทนนิสไม่ใช่เทนนิสใช่ you're right เติม s นะ you're right ค่ะอันนี้เป็นจุดที่พี่แอนลืมสอนไปนะคะ I'm always right I'm just kidding ไม่อยากจะเถียงต่อหน้าสดต่อหน้าไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันทีหลังนะเทนนิสนะทุกคนเวลาพูดกับฝรั่งคือเข้าใจเวลาหนูพูดกับเพื่อนคนไทยหนูคงไม่แบบมึงไปเล่นเทนนิสกันเถอะหนูอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะไปมันส่อเยอะไปแต่ถ้าหนูคุยกับฝรั่งพี่แอนขอเถอะว่าต้องมีไม่งั้นฝรั่งเขาอาจจะงงว่าอะไรนิดเทนนิสแค่เล่นเทนนิสป่ะอันนี้เข้าใจไหม if you just came to Thailand and ไม่เข้าใจใช่ปะNo, you wanna play tennis? Yeah, if I did not know how to speak Thai, I would not understand tennis. Okay. I would think that you're saying 10
10 it the number 10 and then maybe and then probably the word it 10 it yeah okay I will like okay. tonight I will play tennis and I'll be like what the heck is tennis ก็จะงงว่าเทนนิสเป็นกีฬาอะไรของประเทศไทยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตะก้อตะก้อ do you guys have ตะก้อ no I had never seen ตะก้อ before coming to Thailand I think really? ตะก้อ is like the most amazing sport ever it's like I'm pretty good at soccer I played soccer through university and I would be so bad at takraw even though it uses you I don't it's because like they're like jumping and doing bicycle kicks over the net every single point it's like oh my god these guys they're amazing but we're getting off topic anyway โอเคนะคะกลับมานะคะไปเทนนิสไปต่อได้ไงทุกคนถูกต้องค่ะทุกคนเก่งมากนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เรียนวันนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้เนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ครูพี่แอนครูเคเลนสอนเคลียร์มากเคยงงมากว่าทำไม present con ถึงเป็นอนาคตได้ต่างจากวิวยังไงอันไหนถูกอันไหนผิดวันนี้พี่แอนเชื่อว่าเราเรียนไลฟ์สดแล้วเราได้คำตอบเคลียร์ทุกประเด็น 100% นะคะดังนั้นค่ะถ้าใครอยากมาเจอกับพวกเราต่อแบบฉบับเต็มๆนะคะเรียนกันแบบเต็มๆแล้วก็ได้หนังสือประกอบการเรียนด้วยขอโชว์นิดนึงได้หนังสือประกอบการเรียนด้วยนะคะก็สามารถนะคะที่จะได้หนังสือด้วยมีหนังสือด้วยนะคะก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนะคะหรือว่าชำระค่าเรียนเนี่ยในราคาเพียง 2,900 เนาะ 2,900 นะคะ 2,900 แล้วก็สมัครจากไลฟ์สดนี้เรียนทวนฟรีได้ตลอดชีพเพราะฉะนั้นขอให้แคปหน้าจอนี้ไปนะคะแล้วก็ส่งไปทาง LINE หรือส่งไปทาง Facebook ว่านี่ค่ะหนูดูไลฟ์สดนี้แล้วหนูสนใจคอร์สเพราะว่าหนูเรียนแล้วหนูรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ครูแอนครูเคเลนสอนเข้าใจง่ายนะคะก็ส่งเข้ามาแล้วก็สามารถชำระได้เลยตามเลขที่บัญชีนี้นะลูกนะคะสนุกมากค่ะแม่เข้าใจอย่างถ่องแท้แม่จ๋านะคะน้องหมูหวานบอกว่าอยากได้ชีสสรุปกรามานะคะนะคะเดี๋ยวมีแจกเดี๋ยวมีแจกจริงๆมีแจกใน IG อยู่นะให้ไปเล่นเกมกันเยอะๆใน Instagram ไป follow ด้วยบางคนบอกว่าทำไมหนูเล่นแล้วหนูไม่เคยได้เลยเพราะบางคนน่ะเหมือนไม่ได้ follow Instagram ครูพี่แอนพอเราตรวจชื่อปุ๊บไม่ได้ follow IG เราก็ไม่ให้รางวัลนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไป follow Instagram มามีกันด้วยนะลูกรักของแม่นะคะมาสอนฟรีทุกวันนะครับชอบดูมากๆเลย if we have time we will make sure to come see you guys every day นะคะมีเวลาเมื่อไหร่ก็อยากจะมาแน่นอนนักเรียนบอกเลยนะคะ We're going live tomorrow พรุ่งนี้2 ทุ่มพรุ่งนี้2 ทุ่มนะ We are going live tomorrow ทุกคนตั้งใจฟังประโยคนิดนึงก่อนไปนิดนึงลืมWe are going live tomorrow อันนี้แพลนไว้ยังคะเนี่ยประโยคนี้พรุ่งนี้พวกเราจะมาไลฟ์สดนะคะ at 8 p.m. นะ at 8 p.m. 2 ทุ่มนะ2 ทุ่มนักเรียนถามประโยคนี้แพลนไว้หรือยังหรือว่ายังไม่ชัวร์ว่าจะมาไลฟ์ไหมชัวร์หรือไม่ชัวร์พรุ่งนี้ชัวร์แพลนแล้วค่ะแม่ว่าแม่มาแน่ๆมาชัวร์นะคะมาแน่ๆค่ะแม่แพลนแล้วนะคะ we are going live tomorrow so we will be seeing you guys at 8 Wow you just said you forgot about me Yeah I totally forgot about you Wow How could I Maybe I won't go live tomorrow โอ้ยไม่ได้นะเคเลนต้องมาเคเลนน้อยใจคุณเคเลนน้อยใจนะคะเป็นผู้ชายภาษาอะไรที่น้อยใจนะคะแพลนแล้วโอเคใครดูอยู่ใน YouTube อย่าลืมกด subscribe subscribe กันด้วยนะลูกนะ subscribe กันเยอะๆนะคะที่สำคัญอย่าลืมกด the bell กระดิ่งด้วยเพราะอะไรเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยหนูก็จะพลาดไลฟ์สดของครูพี่แอนและครูเคเลนนี่เสียดายแทนมากๆนะคะคุณครูเคเลนคะมีอะไรที่จะฝากไว้ให้กับนักเรียนก่อนที่เราจะไปไหมคะlet's see Anything you would like to say to our students? No, I'm trying to think of a question. No, I can't think of a question right now. Do I have anything to say to our students? I would say,
No, I have nothing to say. โอ้ให้เคนเลยนะลีลาเยอะนะคะอ่ะนักเรียนขาถ้ามีตังค์อยากเข้าคอร์สมากขอบคุณครับลูกนะคะอ่ะแอดมินเขาก็ขออนุญาตทิ้งเลขที่บัญชีพี่อันขออนุญาตปิดไลฟ์ด้วยการทิ้งเลขที่บัญชีเอาไว้นะคะสำหรับใครก็ตามสนใจตัดสินใจได้แล้วเฮ้ยอยากกลับมาลงจริงๆนะคะแคปเจอร์หน้าจอไว้นะคะแล้วก็ส่งมาทางไลน์นะส่งมาทาง Facebook ก็ได้ว่าดูไลฟ์สดนี้ถึงจะได้ราคาส่วนลดใครไม่ได้ดูไลฟ์สดนี้เราไม่ให้ราคาส่วนลดนะคะโอเคงั้นไปก่อนนะคะทุกคนค่ะพรุ่งนี้เจอกัน2 ทุ่มตรงนะอย่าลืมนะ Are you guys coming ตอบหน่อยค่ะ Are you guys coming Are you coming Are you coming นะคะ Are you coming tomorrow Are you coming tomorrow นะคะ Are you coming tomorrow นะคะ Are you coming tomorrow Okay เวอร์มากนะคะมาไหมมาป่ะ Yes I am coming for sure thanks a lot เดี๋ยวแอนพูดเป็นผู้ชายอีกครั้งได้ไหมอีกรอบ Are you coming tomorrow That's the worst What Stop Love you laughing at me Kellen โอเคนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะทุกคนบ๊ายบายนะบ๊ายบายค่ะ Bye everyone we will see you tomorrow